Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ค่อนข้างหนักนิดนึงแต่ก็น่าสนใจมากจากหนังสือ The Idaho 4 ของ James Patterson ค่ะสวัสดีครับใช่ครับเป็นเรื่องที่สะเทือนใจแล้วก็ซับซ้อนมากจริงหนังสือเล่าถึงโศกนาฏกรรมเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 การฆาตกรรมนักศึกษา 4 คนเคลลีกอนคาเวสแมดิสันโมแกนซานาเคอร์โนโดแล้วก็อีธานเชเปนค่ะคือพวกเขาถูกพบเสียชีวิตในบ้านพักใกล้มหาวิทยาลัยไอดาโฮๆครับเหตุการณ์นี้มันสร้างความตกตะลึงกับเมืองมอสโกซึ่งเป็นเมืองเล็กๆมากเลยนะครับใช่ค่ะช็อกกันทั้งเมืองเลยแล้วก็กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยด้วยซ้ำแล้วการสืบสวนเองก็แบบว่าเจอกับความท้าทายเยอะมากตั้งแต่ต้นเลยครับจริงค่ะในหนังสือเริ่มต้นได้แบบน่าติดตามมากคือเล่าจากมุมของผู้บัญชาการตำรวจเจมส์ฟรายตอนที่เขากำลังขับรถกลับบ้านแล้วได้รับแจ้งเหตุอ๋อครับทำให้เห็นความกดดันตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะเห็นเลยว่าเขารู้สึกหนักใจมากแล้วก็รู้เลยว่าคดีนี้มันใหญ่เกินกำลังตำรวจท้องที่แน่ๆเขาเลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นทันทีทั้งตำรวจรัฐทั้ง FBI ครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องหลักฐานสำคัญที่เจอในที่เกิดเหตุด้วยอย่างปลอกมีดใช่ค่ะปลอกมีดนั่นกลายเป็นกุญแจสำคัญเลยแต่ในขณะเดียวกันมันก็สร้างแรงกดดันให้ตำรวจมากๆเลยนะคะเรื่องการเก็บข้อมูลครับเพราะต้องรักษารูปคดีไว้ไม่ให้ข้อมูลรั่วไหลหนังสือเล่าถึงขั้นตอนการทำงานช่วงแรกๆของตำรวจได้ละเอียดดีครับความท้าทายที่เขาเจอเนี่ยอีกส่วนที่ชอบมากในหนังสือคือการที่เขาพยายามทำให้เราได้รู้จักเหยื่อทั้ง4คนจริงๆค่ะไม่ใช่แค่ชื่อบนหน้าข่าวครับอันนี้สำคัญมากทำให้เห็นว่าพวกเขาเป็นคนหนุ่มสาวมีชีวิตชีวามีความฝันผ่านคำบอกเล่าของเพื่อนๆครอบครัวอย่างเรื่องความสนิทของแมดดี้กับเคลลี่ที่เป็นเพื่อนซีกันมานานหรือความรักของซาน่ากับอีซันใช่ค่ะพอรู้เรื่องราวเหล่านี้แล้วมันยิ่งทำให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้มันสะเทือนใจมากขึ้นไปอีกค่ะครับการทำความเข้าใจชีวิตเหยื่อเป็นส่วนที่หนังสือทำได้ดีมากจริงๆครับเขาไปสัมภาษณ์คนเยอะมากตั้ง320 กว่าคนน่ะโหเยอะมากเลยนะคะครับเพื่อประติดประต่อเรื่องราวให้สมบูรณ์ที่สุดไม่ใช่แค่ฝั่งเหยื่อนะครับแต่ยังสื่อไปถึงตัวผู้ต้องสงสัยด้วยอ๋อใช่ค่ะเรื่อง Brian Kohlberger นักศึกษาปริญญาเอกอาชีววิทยาที่ WSU คือหนังสือลงลึกประวัติเขาเยอะมากครับมีรายละเอียดอะไรบ้างครับที่น่าสนใจก็มีตั้งแต่เรื่องในอดีตการที่เขาพยายามเข้ายิมเปลี่ยนแปลงตัวเอง มีเรื่องการบำบัดยาเสพติดด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือการไปเรียนด้านจิตวิทยาอาชญากรกับดรแคทเธอรีนแรมสเลนอ๋อคนที่ศึกษาเรื่องฆาตกรต่อเนื่องใช่ไหมครับใช่ค่ะคนนั้นเลยคือโคเบอร์เกอร์เรียนเรื่องแรงจูงใจของฆาตกรโดยตรงเลยมันก็น่าคิดนะคะครับแล้วในหนังสือมีการพูดถึงความเชื่อมโยงหรือความคล้ายกับกรณีอื่นๆบ้างไหมครับอย่างที่โคเบอร์เกอร์เคยศึกษามีค่ะมีการเปรียบเทียบกับกรณีของเอลิออตโรเจอร์ที่เป็นหัวข้อที่เขาเคยเรียนในคลาสอืมก็น่าสนใจนะครับว่ามันส่งผลต่อความคิดหรือมีแรงจูงใจอะไรที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าแต่หนังสือก็ไม่ได้ตัดสินใช่ไหมครับไม่ค่ะหนังสือก็ไม่ได้ตัดสินเลยแค่ให้ข้อมูลให้เราไปคิดต่อเองครับซึ่งก็ดีครับนอกจากเรื่องคนแล้วอีกเรื่องที่หนังสือพูดถึงเยอะคือความท้าทายในการรับมือกับสื่อแล้วก็ข่าวลือต่างๆค่ะโดยเฉพาะในโลกออนไลน์โอ้โหอันนี้น่าจะหนักหนาอยู่ครับในยุคนี้ใช่ค่ะมีทั้งเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกันของนายกเทศมนตรีหรือเรื่องกลุ่มนักสืบไซเบอร์ใน Facebook ที่พยายามหาข้อมูลกันเองครับผู้กลุ่มอย่างคริสตินแคมเมรอนกับอารีนาสมิธใช่ไหมครับใช่ค่ะใช่ค่ะกลุ่มนั้นเลยมันสะท้อนความกดดันที่ตำรวจเจอมากๆในการจะต้องให้ข้อมูลกับสาธารณะแต่ก็ต้องระวังไม่ให้กระทบคดีครับมันแสดงให้เห็นเลยว่าการสืบสวนยุคดิจิทัลมันซับซ้อนขึ้นเยอะ แล้วข่าวสารข่าวลือพวกนี้มันกระทบความรู้สึกคนในชุมชนกับครอบครัวเหยื่อโดยตรงเลยจริงค่ะ
หนังสือถ่ายทอดมุมนี้ออกมาได้รอบด้านแล้วก็น่าเห็นใจมากๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่หนังสือย้ำตลอดเลยก็คือเขาไม่ได้เขียนขึ้นมาเพื่อจะตัดสินว่าใครผิดใครถูกหรือจะไปคาดเดาผลการพิจารณาคดีนะคะครับแต่เป็นการรวบรวมเรื่องราวใช่ค่ะรวบรวมจากปากคำของผู้เกี่ยวข้องให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เราเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดความสูญเสียผลกระทบที่ตามมาเป็นการบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะครับค่ะสรุปแล้วจากที่เราคุยกันเรื่อง The Idaho 4 วันนี้ก็ได้เห็นภาพรวมความซับซ้อนของคดีผลกระทบที่มันกว้างขวางจริงๆแล้วก็เบื้องหลังการทำงานสืบสวนที่มันเต็มไปด้วยความท้าทายมากๆครับหนังสือเล่มนี้ทิ้งคำถามหรือประเด็นให้เรากลับไปคิดต่อได้เยอะเลยครับทั้งเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ความยุติธรรมผลกระทบของอาชญากรรมรุนแรงต่อชุมชนเล็กๆแล้วก็บทบาทของสื่อในยุคนี้ด้วยนะคะว่ามีอิทธิพลมากแค่ไหนใช่ครับสำคัญมากถ้าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ทำให้หลายๆคนสนใจอยากให้ลองหา The Idaho 4 มาอ่านฉบับเต็มกันดูนะคะนอกจากจะได้รายละเอียดที่ลึกกว่าที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้เขียนเจมส์ แพตเทอร์สันแล้วก็คนที่ให้ข้อมูลในหนังสือด้วยค่ะครับและสำหรับใครที่อาจจะเคยอ่านเล่มนี้แล้วหรือมีมุมมองอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเด็นที่เราคุยกันก็สามารถแบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับได้เลยค่ะวันนี้เราสองคนคงต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ